We with you Merry Christmas. We with you Merry Christmas. We with you Merry Christmas. And Happy New Year. ป้ายยาคีแคปใหม่ไว้แกออกมาได้ทันเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ที่มาในธีมเขียวแดงตัวน้องเนี่ยจะผลิตจากซินออลอยอย่างดีมีขนาด 1U ใส่ได้ทุกคีย์บอร์ดที่เป็นแมคคานิคอลทุกสวิตช์ดูสิมันน่ารักเข้ากันกับคีย์บอร์ดเรามากๆที่ร้านลาวายทีก็มีขายนะ